ทัศนศึกษาโรงงานรีไซเคิลขวดพลาสติกครับแม่และแน่นอนครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งนะครับมีเขียนชื่อไว้บนอกอยู่แล้วนะครับวิสิเตอร์นะครับใช่โรงงานวิสิเตอร์เป็นโรงงานไอ้บ้าเอ็นวิโคระยองนี่ไงเอ็นวิโคอะไรหนุ่มผมเอาขวดพลาสติกที่แยกขยะที่บ้านมาด้วยวันนี้เพราะคนนี้เขาใส่แยกขยะผมเห็นคุณแยกมานานมากแล้วผมก็สงสัยว่าไอ้ที่คุณแยกอ่ะมันใช้งานได้จริงเปล่าเอาผู้รู้มาถามไหมเอามาพนักงานที่นี่เขามีชื่อเรียกเฉพาะด้วยนะยังไงแต่ลองเรียกสิเด็กเอ็นยังไงเอ็นวิโคใช่ก่อนอื่นเชิญเด็กเอ็นท่านแรกก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคสวัสดีครับชื่ออะไรครับสิริชัยครับจิรพงษ์พันธ์ครับทิมมี่ครับคุณทิมมี่อะไรคุณทิมมี่แล้วกันเด็กเอ็นครับวันนี้ผมถามเรื่องหนึ่งก่อนเลยไอ้นี่โชว์นี้เขาเป็นคนชอบรีไซเคิลอย่างขวดอย่างเงี้ยรีไซเคิลได้ไหมรีไซเคิลได้ครับขวดน้ำดื่มรีไซเคิลได้ครับตามกฎระเบียบมาตรฐานที่เราได้รับเลยครับแต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอหันไปด้านหลังคุณจะเห็นว่ามีขวดพลาสติกแบบสีเขาเรียกว่าอะไรที่คุณใช่ไหมครับพวกนี้ก็รีไซเคิลได้คือโรงงานเราเนี่ยครับเป็นโรงงานผลิตเมสเซจรีไซเคิลคุณภาพสูงซึ่งสามารถรีไซเคิลเมสเซจได้2ประเภทขวดเพชร PT หรือขวดน้ำแล้วก็ขวด HDPE High Density Polyethylene หรือเป็นพวกสีขาวขุ่นพวกขวดนมอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าขวดที่ใช้สำหรับผลิตภัณฑ์ Home Care Personal Care ก็ได้ทั้งคู่สองประเภทครับแล้วตอนจบอ่ะมันจะได้โปรดักต์ออกมาเป็น2แบบไหมหรือว่าไม่ได้เป็นแบบเดียวรายการผลิตของเราแยกกันเลยครับผมเรามีของขวดเพชร 30,000 ตันต่อปีและ HDPE 15,000 ตันต่อปีแยกกันเลยครับผมผลิตภัณฑ์จะเป็นเม็ดพลาสติกทั้งคู่ครับผมอยู่บ้านผมอยากแยกขยะผมก็ต้องแยกขวดที่เป็นขวดเพชรกับขวดขุ่นอย่างนี้ป่ะฮะแยกกันเลยครับเวลาแยกขยะต้องแยกแบบนั้นแยกนี้คือสิ่งที่ถูกต้องเพราะนั้นคุณต้องเริ่มต้นแบบนี้ก่อนแล้วเวลาเขาแยกกันมาเข้าถึงมาเป็นกอง2แบบคือขวดแบบเพชรกับขวดที่เป็นขุ่นใช่ครับแยก2แบบเลยครับผมคุณก็ดูไปด้วยนะจะได้แบบผัดแยกขยะไปด้วยเวลาเราได้จำนวนขวดอย่างเงี้ยที่เยอะขนาดนี้ครับเราไปรับซื้อหรือว่าอะไรมากว่าจะได้มาเยอะขนาดนี้ฮะจริงแล้วเนี่ยของ Envico ของเราเนี่ยมีการรับซื้อวัตถุดิบ2ประเภทนะครับอันดับแรกก็คือเรารับซื้อจากชุมชนนะครับก็จะมีพาร์ทเนอร์นะครับพันธมิตรที่เขารับเป็นจุดดรอปพอยต์อย่างเงี้ยครับผมอย่างเราอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับก็จะมีแม่บ้านมาเก็บมีซาเล้งมารับอย่างเงี้ยครับผมแต่เขาก็จะคือคนของ Envico ที่เป็นซาเล้งไม่ใช่นั่นคือซาเล้งทั่วไปโอเคนะครับแล้วก็มาส่งที่เป็นศูนย์ที่เขารับซื้อของเก่าเนี่ยครับซึ่งของเก่าพวกนี้ก็จะทำการอัดเป็นก้อนที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพลาสติกอัดก้อนหรือว่าเบลเพราะว่าถ้าเราขนส่งด้วยขวดเปล่าๆอย่างที่ใช้ทั่วไปนะครับมันจะเสียเรื่องของค่าขนส่งแล้วก็ปริมาณจะไม่ได้ทีนี้ไอ้ก้อนหนึ่งประมาณ1 คูณ 1 เมตรหนักประมาณเท่าไหร่ฮะ1 อัน1 เบลเนี่ย1 เบลประมาณได้ตั้งแต่300 ถึง 500 กิโลกรัมครับโอ้โหมีขวดประมาณเป็น1,000 ขวดเลยครับผมอยู่ในนั้นที่อัดก้อนมาหนักกว่าที่คิดว่ะเพราะตอนแรกคิดว่าประมาณสัก20 โล 10 โลนึกว่า2 คนแบกได้มันจะมีเครื่องบีบอัดโดยเฉพาะอยู่ผมเคยไปที่จุฬาแล้วเขาซื้อเครื่องบีบอัดมาเลยคือคุณเอาขยะใส่เข้าไปใช่ไหมแล้วกดไฮดรอลิกแล้วมันจะอัดจากกองเนี่ยสูงเท่าตัวคนอ่ะอัดเหลือแบบแค่เนี้ยใช่ครับเพราะว่าเราก็จะมีทางอย่างนี้หลายโรงเรียนนะครับมหาลัยอีเวนต์พวกชุมชนหรือพวกวัดเนี่ยครับเราก็ไปสนับสนุนนะครับบริษัทแม่ของเรา GC ครับก็มีการทำร่วมกับสังคมชุมชนในการเครื่องอัดนะครับไปอัดเป็นก้อนเพื่อจะสนับสนุนการรีไซเคิลของชุมชนด้วยเฮ้ยดีมากเลยก็สังเกตคุณดูดีๆนะไอ้ที่เข็นอัดที่บอกดูจะดูเหมือนเบาๆที่มันหนักมากเพราะขวดมันแทบจะแบบแบนแนบเลยล่ะตอนนี้นะครับ Envico ของเราเนี่ยดำเนินงานมาประมาณ1 ปีละเรารีไซเคิลขวดทั้งหมดรวมครับกี่ขวดให้ถ่ายประมาณสัก5 ล้านครับเยอะกว่านั้นหน่อยครับเยอะกว่านั้นนิดนึง10 ล้าน 1,000 ล้านขวดครับตอนนี้ที่รีไซเคิลไปแล้วทั้งหมดนะครับ1 ปี 1,000 ล้านขวดนี่คือคนไทยเราใช้ขวดกันเยอะมากเลยนะครับเยอะมากเลยครับเอาคิดง่ายคนเราดื่มน้ำวันละ8 แก้วเนี่ยก็คือประมาณสัก3 ขวดประมาณแต่ถ้าคุณเป็นคนที่แบบออกจากนอกบ้านตลอดเวลาเนี่ยคุณก็มีค่าเฉลี่ยคือจน2 ขวดละไม่นับไปกินตามร้านห้างร้านต่างๆนะโอ้โหมาที่ Envico เนี่ยพอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บจุดแรกที่เราจะได้ไปดูคืออะไรครับวัตถุดิบเข้ามาส่งเนี่ยก็จะมีทางรถบรรทุกนะครับที่ขนเข้ามาซึ่งแล้วเนี่ยก็มาชั่งน้ำหนักก่อนนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ไอ้ทีนี้รถก็จะวิ่งเข้ามาตรงจุดเนี่ยครับที่เป็นจุดรับวัตถุดิบที่เรายืนนี่แหละที่ยืนครับในจุดรับวัตถุดิบเลยแล้วก็จะมีทีมงาน Quality นะครับเช็คคุณภาพว่าที่ขวดที่มาเนี่ยได้คุณภาพตามที่เราได้ตกลงกันไว้กับซัพพลายเออร์หรือเปล่าขวดที่มีคุณภาพคือยังไงครับเดี๋ยวไปดูตรงที่จุดตรวจรับได้เลยอยากรู้จุดตรวจรับตรงนี้จะมีได้เพราะว่ารถ1 คันเนี่ยจะมีเห็นก้อนพลาสติกประมาณ 20-30 ก้อนนะครับแต่เราตรวจทุกก้อนก็คงไม่ไหวเพราะว่ามันจะเยอะใช้เวลาประมาณ 4-5 ก้อนนะครับแซมปลิ้งออกมาก่อนครับประมาณ3 ก้อนนะครับขอแนะนำนะครับดร.ออยนะครับหัวหน้าทีม Quality นะครับสวัสดีครับดร.ออยนะครับด้านนี้คือครับดร.อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสเปคของที่ดูว่าเนี่ยของที่เรามาเนี่ยรับเนี่ยอันไหนที่เราเอาไม่เอาบ้างคืออย่างเงี้ยขวดเพชรที่เราเอาได้เหมือนรูดออกมาเลยนี่ให้ระยองเอาได้นี่ช่างเลยหน่อยโอ้ยนี่ดีเลยอย่างนี้ใช้ได้อย่างนี้ใช้ได้ก็คือเป็นขวดใสแค่บีบอย่างเงี้ย
ลาเบลอย่างนี้ใช้ได้ โอเค แล้วบีบแล้วลาเบลอย่างนี้ใช้ไม่ได้มันคืออะไรครับ ถ้าแบบเราบิดพร้อมลาเบลอะเครื่องมันจะเอาออกยากเอาลาเบลออกยากแต่ถ้าเราแบบว่าไม่มีลาเบลเลยอย่างเงี้ยโอเคเราสามารถบิดได้ เข้าใจ แต่ว่า ละ จริง ๆ แล้วเราควรแค่บีบเฉยๆพอ โอเคครับ โอเค อันนี้ที่น่าสนใจผมอยากรู้ว่าได้เปล่าอย่างขวดนี้ได้ไหมครับ อย่างเงี้ยถ้าอย่างบิ๊กเป็นขวดมันเป็นเพชรก็จริง แต่ว่ามันไม่ใช่ฟู้ดเกรดตามออยของไทยที่กำหนดก็คือเราไม่ได้ดื่มกินขวดนี้เป็นนอนฟู้ดใช้ไม่ได้ อ๋อโอเคครับโอเคครับ นี่คือความรู้เพิ่ ความ ม เติ รู้ ม ใหม่เลยความรู้ใหม่ เพราะ เล ว่าย เขาแสดงว่าขวดถ้าเป็นส่งมาทางนี้นะ ที่ร่วมกันต้องเป็นฟู้ดนะ ฟู้ดเกรด ไม่ใช่นอนฟู้ด หรือบรรจุภัณฑ์พลาสติกอะไรก็ได้ที่ใช้สำหรับอาหาร ใช่ ได้อยู่ ที่ โอเคครับ สำหรับที่กินเข้าไปด้วย โอเคครับ อันนี้ไม่ได้โอเค บางคนเอาไปแล้วเหยียบอย่างเงี้ยไม่ดีครับ วิธีการจัดการขวดพลาสติกที่ถูกต้องนะครับ ก่อนจะส่งมาที่นี่ทำยังไงครับ ก็มีขวดใช่ไหมครับ ใช้แขนเลยครับ บีบอย่างนี้เลยครับ เป็นแนวนอน อ๋อ จะไม่หรือจะเอามือบีบอย่างนี้ก็ได้ครับ ให้แบนที่สุด อย่างเงี้ยเรียบร้อยโอเค อย่างนี้คือดี ฉลากกับฝาไม่ต้องเอาออกนะครับ เครื่องเราแยกได้ สลักกับแบบนี้ออกโอเค ผมเห็นมีบางบ้านเนี่ยเขาจะกลัวเปลืองพื้นที่วิธีการคือเขาจะไปเหยียบกันหรือกดกันแบบ ไม่ นี้ ผมไงผมไม่รู้มาก่อนเนี่ย แบบนี้ทำไมทำแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้คือไม่ดีเพราะ เนี่ย ว่า เนี่ยฝีมือผมเลยครับ ตัวลาเบลเนี้ยมันออกยาก แล้วถ้าเกิดสมมติเรากดแบบนี้แต่เราเอาลาเบลออกหมดได้ไหมครับ ก็ได้แต่เราเนี่ยอยากจะได้แบบแบนๆมากกว่า เพราะเครื่องจะทำงานได้ง่ายกว่า เครื่องทำงานได้ง่ายกว่า เครื่องทำงานได้กว่า เพราะว่า โอเค คิดถึงตัวมีดตัวตัดเขาเนี่ยมันจะดีไซน์มาแบบขวดแบน โอเค อ๋อ ตอนนี้คุณผู้ดูจะยังไม่เห็นภาพว่าเครื่องเขาทำงานยังไง แต่ให้รู้ไว้ก่อนว่าถ้าคุณจะแยกขยะประเภทขวดน้ำอย่างนี้นะครับแบนๆไว้ก่อนดีที่สุด บ้านผมเนี่ยไม่แบนแต่บ้านผมใช้วิธีการคือทวิสต์บิด อ่า บิดตรงนะ แล้วก็ปิดฝาอันนี้ได้ไหมครับ บิดได้ตรงๆเนี่ยเวลาตัดมีดตัดจะตัดแบนๆง่ายกว่า สรุปเลย อ๋อ เอาแบบนี้ บีบเลย ถ้าอยากล้างโลกกันเอาแบบนี้ บีบนะ แบบนี้นะแบบนี้ ส่วนอันที่ต้องควรจะแยกนะครับ นั่นก็คือขวดที่เป็นฟู้ดกับนอนฟู้ดนะครับ เช่น อย่างนี้คือคอนแทคเลนส์หรือพวก น้ำยา อื่น อื่นๆน้ำยา สระ บ้วนปาก ผมบ้วนปากเนี่ยต้องแยกออกไป โอเค ขวดน้ำที่กินรวมกันเป็นกรุ๊ปหนึ่ง เขาต้องคิดเสมอว่าพวกนี้จะกลับไปเป็นคำขวดให้เราอีกรอบหนึ่ง เข้าใจแล้วครับ อ๋อโอเค มีอะไรแบบไหนครับที่คนน่าจะคนไทยยังแบบเราแยกผิดหรืออะไรที่เรารับไม่ได้อะไรอีกลองเล่าให้ อะไร ฟังได้ไหมฮะ ที่แบบเนี้ยคือเราไม่ค่อยอยากได้ ก็คือมันมีการปริ้นลงไปที่ขวดเลย โอ เพ เค ราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเนื้อสีมันยังเป็นพิกเมนต์ซึ่งเราไม่อยากได้เข้ามาในโปรเซส โอเคครับ แต่เราเสียดายเนื้อพลาสติกตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าดีไซน์จริงๆก็คืออยากจะได้เป็นลาเบลก็ได้ค่ะ แล้วก็ที่ทำมาจากพวกพลาสติก พลาสติกห่อ ใช่ ข้างนอกอีกทีนึง แล้วก็ทำมีรอยประให้เราหน่อยเวลาเรากรีดออกมันจะได้ง่าย สำหรับคนที่เคยไปญี่ปุ่นแล้วได้ไปกินน้ำที่เป็นขวดๆของเขาอะคุณจะสังเกตว่าทุกๆยี่ห้อจะมีรอยปรุเพื่อให้คุณฉีก ฉีก ฉลาก ใช่ แล้วดึงออกง่ายมาก นั่นก็เพราะว่าเขาคงคิดว่านั่นแหละจบแล้วจะได้รีไซเคิลง่าย ใช่ เพราะญี่ปุ่นคือเรื่องแยกขยะนี่คือละเอียด ที่หนึ่งเลย และรวมไปถึงผู้ผลิตขวดน้ำดื่มที่อยากจะมาแนวทางรักโลก อย่าพิมพ์ลงไปบนขวด อ่า จะได้ ใช่ค่ะ สามารถช่วยตรงนี้ได้เยอะในหลักแบบเป็นพัน ช่ว เป็ ย นห ได้ มื่น เย ขวด อะ เล ช่วย ยได้เลยเราเริ่มคนละขวดเนี่ยมันได้เลย ผมจะเคยเห็นน้ำบางยี่ห้อที่เขาใช้พลาสติกสี ผมได้ยินมาว่าพวกนั้นน่ะก็คือเอามารวมกับพวกนี้ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย เพราะมันมีเม็ดสีอยู่ในนั้น ใช่ค่ะ โอเคครับ โอ้ เพราะเราต้องการแค่สีใสกับสีฟ้าอ่อนแค่นั้น อ๋อฟ้าอ่อนยังพอได้อยู่ นี่นะคะอย่างนี้ อ่าโอเค แต่ โอ ได้ เค แต่สีใสเนี่ยใช้ได้เลย คือขวดสีเนี่ยรีไซเคิลได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยออกมาก็จะเป็นเม็ดสีเขียว เป็นสีแดง สีน้ำเงินเหมือนเขา ซึ่งพวกนั้นเนี่ยลูกค้าของเราเนี่ยเอาไปทำยาก อีกอันหนึ่งที่อยากจะบอกก็คืออย่างเช่นของที่ใส่ไปในขวด อย่างเงี้ยแบบว่าโอเคเราใส่บางคนใส่แมสเข้าไปหรือว่าใส่ บางคนใส่ ที่ ไม้ เสียบบุหรี่ เข้า เสียบ เสียบบุหรี่ ลูกชิ้น เข้าไปอย่างเงี้ยก็ มิสยูส อ่า มิสยูส อย่านะครับ ว่า ไม่ได้ เลิกได้ช่วยกัน อันนี้สำคัญ เอาออกใช่เพ เอา ราะ อ ว่า อกนะ ของข้างในเนี่ยมันเวลาเราไปตัดขวดมันปนเข้าไปแล้วเนี่ยมันเข้าไปในโปรเซสด้วย อันนี้ได้เขียนตามที่ตัวอย่างให้ดูเลยชัดเจนเลย ที่ชอบอยู่ข้างในนะ ตะเกียบ แมสทิชชู่ ใช่ อย่าทำนะครับ ไม่ต้องพยายามยัด โปรเซสเราแยกได้ก็จริง แต่ถ้าเราช่วยตั้งแต่เริ่มต้นเลยอ่ะมันก็จะสะอาดมากขึ้น ดีเลยครับ ครับผม ผมถามเผื่อครับ ในกลุ่มของพวกขวดอย่างเงี้ยที่บอกเป็นฟู้ดเกรดน้ำมันอย่างเงี้ยถือได้ไหมได้ไหม น้ำมันได้ น้ำมันได้ถูกไหม น้ำนได้ค่ะ โอเค แต่ น้ำมัน ทีเย พืชนะครับไม่ใช่น้ำมันเครื่อง เราจะ น้ำมันพืช น้ำมันพืช แต่ถ้าตามหลักครัวเรือนก็ผมว่าสัดส่วนน้ำน่าจะเยอะกว่าน้ำมันพืชอยู่แล้ว แต่แสดงว่าได้นะ ได้ มาดูฝั่งนี้ดีกว่าครับ เป็น อันนี้เป็น SDPE เขาเรียกขวดขุ่นในตลาดเราขวดขุ่นเนาะก็จะเป็นพวกอย่างนี้พวกขวดนมต่างๆ สี natural สีธรรมชาติเขาแล้วอันนี้จะเป็นสีขาวเราเรียกสีไวท์และอันนี้ก็จะเป็นพวกมิกซ์ต่างๆ ที่เราพยายามที่จะรีไซเคิลเขาอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้มีความกังวลอะไรบ้างครับ ที่คิดว่าอยากให้ช่วยกัน สิ่งเจือปนพวกนี้ที่เราไม่อยากได้นะคะก็จะเป็นพวกที่มันมีฝาฟอยล์ อลูมิเนียม อลูมิเนียม โอ้ ซึ่งมันจะมีกาวติดตรงขอบขวดเนี่ยตรงเนี้ยออกยากมาก แล้วก็สกรีนเหมือนเดิมนะคะพวกฟินสกรีนแล้วก็พวกน้ำมันเครื่องตอนนี้เรายังไม่ได้รับ เพราะว่ากลิ่นค่อนข้างแรง แล้วก็พวกขวดเคมีการเกษตร รวมถึงกระป๋องด้วยเหรอครับ ใช่ตัวกระป๋องนี้ใช่ไหมคะ
กระป๋องนี้เป็นของออฟสเปคของที่เราถือว่าเป็น ไม่ใช่ ของที่ไม่ใช่ พลาสติก มันเป็นเหล็กไง ไม่ต้องส่งมา อ๋อ ไม่ต้องส่ง ก็ว่า มา อยู่ว่าเอ้ยพูดถึงเรื่องการรีไซเคิลกระป๋องเขาก็จะมีโซนวิธีการของเขา ใช่ อีกแบบหนึ่ง ใช่ เดี๋ยวก็แยกไปอีกโรงงานหนึ่ง ฝั่งนี้หนังแอคชั่นเริ่มมานะคุณ อันนี้เป็นวิธีการเลือกของค่ะ ก็คือเอามาลงมาตรวจก่อน รถขับหน้าเล่นมากเลยอ่ะ เหมือนครีมตุ๊กตาไม่มีอะไรหรอก มันเป็นโฟล์คลิฟต์ที่เป็นครีมคีบได้ มันคือตู้ครีมตุ๊กตาเคลื่อนที่ แล้วจะเริ่มแซมปิ้งแล้ว พี่ก็จะมาช่วยคัดมืออะไรเงี้ยอย่างยูตะกร้าอย่างเงี้ยใส่ตามตะกร้า หมายความว่าตรงเนี้ยคัดทีละขวดต่อขวดเลยเหรอครับ ใช่ แต่เราสุ่มเช็ค อ๋อสุ่ม สัก เช็ค ประมาณ2เบล3เบลก็ประมาณตันหนึ่งสมมติเงี้ย ครับ ก็คือพี่ๆก็จะแตกเบลแล้วก็แยกทีละขวดเลยว่าอะไรที่มันเป็นขวดปริ้นบ้าง อะไรที่เป็นขวดน้ำมันบ้างหรือว่าอะไรที่มันมีของข้างในก็ตีเป็นของออฟเหมือนกันแล้วเราก็ทำรีพอร์ตทำรายงานแต่ละล็อตออกมา ขวดคุณที่ประมาณเนี่ยสำหรับพวกเราอะถือว่าเยอะมากนะ แต่พอเจอที่เขากำลังจะขี้บางวางนี่คือแบบ โอ้โห น้อยแบบ 300 โลอ่ะ 300 โลมาดูของได้เลยแล้วพี่เขาก็จะแยกของแล้ว แสดงว่ากลุ่มที่เป็นแซมเปิลเนี่ยใช้คนทั้งหมดในการเช็ ทั้ ค งหมดใช่ค่ะ คือเราจะได้ดูด้วยว่าคนที่เขาส่งให้เราเนี่ยซัพพลายเออร์หรือชุมชนส่งให้เราเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า ถ้าเราสมมติไม่ถูกต้องเนี่ยเราจำเป็นต้องสอนเขาค่ะก็คือการรีเจ็คของทั้งหมดเนี่ยมันมีค่าใช้จ่าย ทีนี้สิ่งที่เรากำลังทำเพิ่มก็คือว่าเราไปสอนถึงที่เลย ว่าอันนี้เอาอันนี้ไม่เอาพาร์ทเนอร์ที่เราอยากได้คือพาร์ทเนอร์ที่แบบมี learning curve ดี ยังหาพาร์ทเนอร์อยู่ไหมครับ มาได้เรื่อยเลยค่ะถ้าสามารถที่จะแบบจัดการของพวกนี้ได้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยรับซื้อกันแบบราคาดีไหม ก็ราคาก็เป็นไปตามราคาตลาดนะครับ แต่ก็ค่อนข้างดีครับ นี่ผมชอบนะที่ตะกร้าแต่ละอันเนี่ยเขาจะมีการผูกว่าแกลลอนใหญ่พลาสติกอื่นๆเหมือนเขามีต่างๆ แล้วก็ต้องมีตัวอย่างบางทีมีตัวอย่างด้วย มี เขา ตั ก็ วอ จะ ย่าง เข้า อยู่ ใจ แล้ว ง่ายขึ้น ใช่ ค่ะ แต่ดูที่แยกมาใช้ได้นะ ใช้ได้นี่ของดีค่ะ ก็ถือว่าเรื่องรีไซเคิลค่อนข้างใหม่บ้านเรา ใช่ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับวันนี้ได้ดูในตอนนี้ไปแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน ซัพพลายเออร์ที่ส่งเบลนี้มาเนี่ยน่าจะเป็นซัพพลายเออร์ที่ทำงานร่วมกับ Envico มานาน เพราะว่าทุกขวดดูแบบ ใช้ได้ แบน ใช่ เรียบ ตอนนี้เรามีซัพพลายเออร์เยอะมากนะครับ ก็คือมาจากทั่วประเทศเลยนะครับ ตอนนี้เราเอาของมาจากประมาณ 36 จังหวัดทั่วประเทศแล้วพยายามจะขยายออกไปอีกนะครับ ซึ่งวัตถุดิบที่เราเข้ามาทั้งหมดที่มารีไซเคิลในโรงงานเนี่ย 100% คือในประเทศแล้วไม่อิมพอร์ตพวกนี้เข้ามาจากต่างประเทศเลย เราพยายามลดขยะในประเทศให้ได้มากที่สุด เยี่ยมเลยครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราได้วัตถุดิบแล้วก็ไปดูว่าเราคัดแยกกันยังไงข้างในด้วยเครื่องดีกว่า ไป ครับ พอเข้ามาถึงจุดนี้คืออะไรครับ อันนี้เรียกว่าเป็นเบลเบรกเกอร์ครับ ก็คือเราเนี่ยจะเอาก้อนพลาสติกเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีรถโฟล์คลิฟต์นะครับ ดันเข้าไปที่เครื่องเลยครับ แล้วก็จะมีสายพานลำเลียงขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องตีเบลให้มันกลายเป็นขวดเรียงตามสายพานขึ้นไปเลย เพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นก้อนขึ้นไปใช่ไหมครับ มันจะเข้าโปรเซสไม่ได้ อันนี้เราก็สามารถแยกพลาสติกในก้อนเนี่ยออกมาเป็นขวดๆลำเลียงขึ้นไปจากสายพานได้เลยครับผม ว่าง่ายๆคือไอ้ข้างนอกที่ตะเกียสแกนกันคือเป็นการดูด้วยสายตาสุ่มตรวจเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพในล็อตต่อไป แต่จริง ๆ แล้วมีเครื่องแยกอยู่ในนี้อีก เดี๋ยวเข้าไปข้างในเห็นเลยครับ งั้นเราไปดูต่อดีกว่าครับ ไปดูข้างในดีกว่าว่าแยกมาแล้วเป็นไง เอาจริงๆนะตอนนี้มันอยู่เขาเรียกว่ารถไฟเหาะหรือสวนน้ำ ล้างแดงๆเต็มไปหมดเลยครับ ตรงนี้เนี่ยทั้งหมดมันเป็นโปรเซสแบบเดียวกันไหมหรือว่ามันมีหลายๆหน้าที่ครับ มีหลาย ๆ หน้าที่ครับ อ๋อ ก็คือตอนเนี้ยพอพลาสติกเข้ามาทางสายพานด้านนี้แล้วใช่ไหมครับ ครับ ก็จะผ่านเข้ามากระบวนการที่เพื่อให้มันเข้ามาแยกเป็นค่อยๆ ปรับความเร็วปรับการกระจายของขวดมาทางคอนเวเยอร์เข้ามาก่อน ในเมื่อตอนแรกมันเรียงกันมาดีๆแล้วจู่ๆทำไมมันต้องหล่นลงมาตรงนี้ แล้วก็มารวมกันอีกเป็นกองอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนหน้านี้มันทำอะไรกันนะฮะ ตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็นแมนนวลซอร์เตอร์ก็คือจะมีคนอยู่ที่คอยดูว่าเผื่อมีอะไรหลุดเข้ามาอีกรอบหนึงก่อนนะครับแล้วนี่ก็ให้ลงมาพอมันมีการขึ้นลงเนี่ยพวกหินดินทรายมันก็จะถูกดรอปลงไปพวกฝุ่นอะไรก็จะถูกดรอปลงไประหว่างทาง ก็จะมีความสะอาดมากขึ้นคอนเวเยอร์เนี่ยครับที่ลำเลียงขวดตรงเนี้ยก็จะมีแต่ขวดละแล้วขึ้นมา แต่จะมีฝามีฉลากอยู่นะครับยังไม่ได้มีการแยกตรงนี้ไปสู่เครื่องปอกฉลากนี่คือเครื่องปอกฉลาก เครื่องปอกฉลากทำงานยังไงครับ เครื่องปอกฉลากแล้วก็จะมีใบมีดเรียงกันอยู่ตามแนวใบมีดนะครับ ครับผม พอขวดเข้ามาปุ๊บใบมีดเนี่ยมันก็จะเกี่ยวตัวฉลากแล้วก็ปอกออกมาปอกฉลากออกมา แล้วฉลากก็จะทำให้มันตกลงมาตรงเนี้ยครับฉลากออก อ๋อ มา นั่นคือฉลาก ใช่นั่นคือฉลากที่ออกมาก็คือจะตัดเอาเกี่ยวตัวฉลากออกเป็นใบมีดหมุนอยู่ข้างใน นั่นคือเหตุผลที่เราไม่ควรกดขวดในแนวนี้ ใช่เพราะกดแล้วปุ๊บมันจะเกี่ยวไม่ได้ อ๋อ เพราะยิ่งเป็นแบบปุ๊บพื้นที่ในการเกี่ยวก็จะยิ่งเยอะ ยิ่งถ้าเป็นขวดที่ดีไซน์ว่ามีร่องหน่อยเนี่ยยิ่งเกี่ยวง่ายเลยฉะนั้นขวดที่เรียบๆก็จะเกี่ยวยากอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้ทำอะไรครับ เราจะมีเครื่องเรียกว่า Near NIR หรือว่า Near Infrared เราใช้ตัว Infrared เนี่ยในการแยก 2 อย่างครับประเภทของขวดและสีของขวด คือแต่ละขวดแต่ละพลาสติกแต่ละสีเนี่ยจะมีคุณสมบัติการรับแสงที่ไม่เท่ากัน พอเรายิงตัวคล้ายๆเลเซอร์ครับแต่เนี่ยมาที่ขวดปุ๊บถ้ามันเป็น HTT มันจะมีลมยิงลอยข้ามมา ถ้าไม่ใช่มันจะตกลงไป แล้วเราจะมีตรงเนี้ย
เนี่ยหลายตัวอีกตัวหนึ่งจะแยกสีก็คือถ้าไม่ได้สีใสหรือว่าสีฟ้าอ่อนเนี่ยมันตั้งค่าได้ ถ้าเป็นสีประหลาดเข้ามามันก็จะตกลงไปเหมือนกันครับ เราก็จะได้ตัวพลาสติกที่มีฝาขวดแต่ไม่มีฉลาก เป็นพลาสติกสีที่เราต้องการประเภทที่เราต้องการยังมีฝาอยู่แล้วก็ไม่มีฉลากครับผม แล้วหลังจากนั้นเดินขึ้นไปทางนี้มันจะเป็นอะไรฮะ อันนี้จะเข้าไปที่เตรียมจะไปเขาเรียกว่าบดและตัดให้มันกลายเป็นเกล็ดพลาสติกแล้วเพื่อที่จะเป็นความสะอาดต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่2แล้ว ได้ขวดมาแล้วที่ไม่มีฉลากเห็นบอกว่านี่คืออะไรฮะห้องตัดเหรอฮะ ขวดไม่ฉลากเนี่ยก็จะเข้ามาสู่กระบวนการตัดหรือบดนะครับผมให้มันเป็นเกล็ดพลาสติกขนาดเล็กเพื่อที่จะเอาไปทำความสะอาดต่อก็จะตัดอยู่ในห้องนี้แหละครับ ไอ้ขวดที่โดนตัดเนี่ยครับมันมีทั้งฝาและตัวขวดอยู่ใช่ไหมครับแสดงว่ามันก็ต้องมีทั้ง HDPE และ PE และขวดเพชรอยู่ด้วยกัน ใช่ แล้วอย่างนี้เราจะแยกมันยังไงถ้าเราไปตัดมันละเอียด แล้ แล้ว ว เราจะมีขั้นตอนการแยกอยู่ขั้นตอนต่อไปครับผมมีวิธีแยกอยู่ โอเคครับ ได้ครับ ตัดเสร็จไปไหนต่อครับพี่ ตัดไปล้างครับไปล้างแล้วก็จะไปแยกตัว HDPE กับขวดเพชรอีกขั้นตอนตรงนั้นเลยครับ เครื่องจักรที่เนี่ยมันเหมือนก็พอมันเสร็จจาก A มันไป B ไป C เองต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ครับต่อเนื่องหมดเลยครับ มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆถูกไหมมันดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะ ใช่ใช่เราพยายามอินทิเกรตเข้าไปให้ทั้งระบบเลยครับผม ดีครับ จะ ดี ได้ มา แบบ ก ค เล อน ย โทรลได้ คำว่าการทำความสะอาดมันต้องเจออะไรบ้างมันต้องทำอะไรบ้าง เรามีการล้างทั้งหมด 3 ขั้นตอนล้างน้ำเย็นล้างน้ำร้อนแล้วก็ล้างแบบฟิกชันหรือเทอร์โบน้ำเย็นก็ล้างน้ำเย็นก็ธรรมดาล้างน้ำร้อนก็คือใช้น้ำร้อนที่อุณหภูมิ 90 องศาในการล้างความสะอาดส่วนฟิกชันเนี่ยให้คิดภาพเป็นเครื่องซักผ้าที่มันหมุนอันเนี้ยจะใช้มันช่วยเอาพวกสติกเกอร์หรือว่าที่เป็นกาวเยื่อกระดาษอะไรเงี้ยออกไปก็จะมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนในการล้างตอนออกมา อะไรที่มันคือส่วนที่ตกมาจากกระบวนการนี้ครับอันเนี้ย อันนี้แหละครับที่เป็นคำถามที่เมื่อกี้คุณเอสถามไว้นะครับว่าเราแยกตัวไฮเดรนกับเพชรยังไง ตัวไฮเดรนกับเพชรเนี่ยเราใช้เขาเรียกว่าเป็นถังจมลอย ก็คือด้วยความหนาแน่นที่ไม่เท่ากันเนี่ยตัวเพชรจะจมน้ำตัวไฮเดรนจะลอยน้ำอันนี้ก็จะได้ตัวเกล็ดพลาสติกออกมาของเพชรเป็นประมาณนี้ครับ ไอ้ตรงนี้นี่คือแบบที่ใช้ได้ ใช่ครับใช้ได้เกล็ดพลาสติกใช้ได้ อ๋อ นี่ไม่มีฝาแล้วนะครับ สีจะออกเป็นสีขาวเยอะกว่าฟ้า ใช่เพราะว่าขาวเยอะกว่าครับ แล้วก็ฟ้านิดหน่อย อย่างนี้ก็ใช้ได้ นี่ก็ใช้ได้ นี่ก็ใช้ได้โอ้ถือว่าสะอาดไหมครับตรงนี้ สะอาดแล้วครับหรือว่าพร้อมเอาไปหลอมเพื่อทำเป็นเม็ดพลาสติกต่อไปได้เรามีคอนโทรลไซส์ว่าขนาดถึงขนาดไหนด้วย อันนี้คือใช้ไม่ได้เหรอครับ อันนี้ไซส์เล็กไปหรือใหญ่เกินไปเราจะมีตะแกรง แต่หน้าตาคือแบบนี้เลยนะ ใช่อะไร เรา เรา ใช้ ก็ ไม่ ไป ได้ ใช้ไม่ได้ แล้วแต่นั้นเราไปทำอย่างอื่นต่อได้ แต่ไม่เอามาทำโปรเซสต่อไปไม่ได้ครับ คุณภาพสูงจริงด้วยเข้าใจว่าคุณภาพสูงแล้ว ละเอียดยิบ ละเอียดยิบ อันนี้ก็เมื่อกี้เราได้เป็นเกล็ดพลาสติกแล้วนะครับ อันนี้เป็นกระบวนการที่ทำให้เป็นเม็ดพลาสติก และทำให้เป็นเม็ดพลาสติกที่ทำฟู้ดเกรดหรือสัมผัสอาหารได้นะครับแต่ตรงนี้เราขอเชิญน้องโปรเซสเอนจิเนียร์เรานะครับมาช่วยอธิบายนะครับน้องยุ้ย สวัส นะ ดี ค ค รั รับ บคุณยุ้ย สวัสดีค่ะพี่ ขั้นตอนนี้เชิญเลยครับคุณยุ้ย ขั้นตอนนี้นะคะก็หลังจากที่เราได้เกรดพลาสติกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราตรวจผลเช็คเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเอาเกรดพลาสติกเข้าไปหลอมใหม่นะคะแล้วก็กลายเป็นเม็ดพลาสติกรีไซเคิลคุณภาพสูงจากทางเอมิโกแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการปรับปรุงคุณภาพนะคะให้เม็ดพลาสติกเนี่ยใกล้เคียงกับเม็ดพลาสติกใหม่ เพื่อนำมาทำขวดน้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ คำว่าเราพยายามทำให้มันเหมือนเม็ดพลาสติกใหม่เนี่ย มันใกล้เคียงสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ ที่ต่างกันคือความแข็งความเหนียวเนี่ยเหมือนกันหมดต่างกันอย่างเดียวคือเรื่องสีพลาสติกโดนความร้อนแล้วสีมันจะค้ำๆลงนิดนึงแต่จริงแล้วเนี่ยเมืองนอกถือว่าเรื่องสีเนี่ยเป็นซิกเนเจอร์นะ คือต้องบอกเป็นความเชื่อใหม่แล้วเพราะว่าหลายๆคนน่ะเวลาเห็นขวดอยากได้ขวดใสจริงๆไม่ใช่ ถ้าผ่านขั้นตอนที่ถูกต้องคุณนี่เนี่ยคือของดี สะอาดแล้ว ซึ่งเม็ดของเราเนี่ยแล้วถ้าไปเห็นกระบวนการตรงนี้แล้วเนี่ยเป็นกระบวนการที่ทำให้เราได้ทั้งการรับรองจากทั้งอย.เมืองไทยทั้ง US FDA ของอเมริกาแล้วที่เพิ่งได้ล่าสุดก็คือของยุโรปมาตรฐานยุโรป EFSA ตอนเนี้ยของ Envico ของเราเนี่ยได้ครบหมดของที่เป็น global standard แล้ว เครื่องที่อยู่ด้านหลังนี่คือเครื่องอะไรครับ เครื่องที่อยู่ด้านหลังนะคะก็คือเครื่องextrusion หรือว่าเครื่องล้อมเหลวเกล็ดพลาสติกค่ะ แล้วก็มาตัดรูปเป็นเม็ดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวนี้ถ้าพี่สังเกตเห็นด้านหลังนะคะ ก็คือเราจะมีรีแอคเตอร์ใหญ่ๆ ตัวเนี้ยจะช่วยกำจัดพวกสารปนเปื้อน โดยเรามีการใช้ความร้อนนะคะฮีทขึ้นมานะคะแล้วก็จะมีตัวแวคคัมที่เห็นอยู่ใหญ่ๆแท่งๆนี้นะคะ ช่วยดูดสารปนเปื้อนที่อยู่ในเนื้อพลาสติกก็กำจัดสารปนเปื้อนออกเพื่อให้มั่นใจว่าเนี่ยเราสามารถกำจัดสิ่งสกปรกออกได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเกล็ดพลาสติกเนี่ยจะเข้าสู่ extruder ด้านล่างทำการหลอมเสร็จเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการตัดเม็ดตรงนี้นะคะตัดเป็นเม็ดขึ้นมาเราได้เม็ดและเราได้เม็ดพลาสติกรีไซเคิลขึ้นมาแล้วค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเข้าสู่กระบวนการปรับปรุงคุณภาพที่เราเรียกว่า Solid State Polycondensation หรือ SSP ซึ่งจะเป็นหอสูงประมาณ 30 เมตร อยู่ด้านนอกอาคารของเรานะคะ ด้านหลัง แสดงว่าเกิดหลายกระบวนการขึ้นในไอ้ระบบตรงเนี้ยสั้นๆเลย ค่ะ จากที่เมื่อกี้เราเห็นเป็นเหมือนเกล็ดปลาเล็ก ใช่ใช่ ๆนะฮะเรามาตรงนี้ปุ๊บแล้วเราหลอมแล้วก็เอาฝุ่นบางอย่างที่น้ำหนักต่างออกไป ใช่เอา แล้วก็ ฝุ่น ดูด เนาะ เข้ามาปุ๊บเสร็จมาอัดเป็นเม็ดที่ใหญ่ขึ้น เป็นเม็ดกลมๆเลยที่เห็นค่ะ ทำไมการปรับปรุงคุณภาพเป็นพลาสติกมันไม่เกิดในกระบวนการก่อนทำขึ้นเม็ดอ่ะแต่ไม่ต้องทำเม็ดเป็นเม็ดก่อนนะครับแล้วค่อยปรับปรุงคุณภาพมัน จ นะค ริ รับ งๆต้องบอกว่าเราปรับปรุงตั้งแต่
ก่อนเป็นเม็ดแล้วตั้งแต่เป็นเกล็ดพลาสติกแล้วเราจะมีการใช้ความดันสูญญากาศในการดูดสารปนเปื้อนที่อยู่ในเนื้อพลาสติกอย่างเช่นมีสารเคมีที่เขาเป็นปนเปื้อนคนใช้ขวดที่ไม่ถูกต้องอย่างเช่นเอาขวดน้ำไปใส่น้ำยาล้างจานเชื่อว่าพี่ๆน่าจะเคยเห็นบ้างอะไรเงี้ย เคยเห็นครับ เราต้องกำจัดพวกนี้ออกไปก่อนค่ะ โอเคเข้าใจแล้ว ใช่ จากส่วนที่อยู่ข้างในนะครับตอนนี้ออกมาร่มรื่นสบายเลย มันเหมือนมีส่วนหนึ่งที่แยกออกมาเป็นเหมือนของควายอันหนึงอันนี้คืออะไรเหรอครับ ตัวนี้นะคะก็คือหอในการปรับปรุงคุณภาพเม็ดพลาสติกรีไซเคิลนะของเราเรียกว่ากระบวนการ solid state polycondensation นะคะหรือว่า SSP ตัวเนี้ยจะช่วยเพิ่มคุณสมบัติของเม็ดพลาสติกรีไซเคิลโดยใช้ความร้อนหลังจากที่มันไล่พวกสารปนเปื้อนสารอะไรต่างๆออกไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เม็ดพลาสติกเนี่ยบริสุทธิ์มากขึ้น แล้วเราก็จะได้เม็ดพลาสติกรีไซเคิลที่คุณภาพสูงออกจากกระบวนการนี้เป็นขวดต่อได้เลยค่ะ เข้าใจละ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผู้บริโภคมั่นใจได้เลยค่ะว่าเม็ดพลาสติกรีไซเคิลที่ออกจากเอมิโกเนี่ยปลอดภัยทุกเม็ดค่ะ จำไว้ต่อจงนะครับแบรนด์เอ็นวิโคนะ เอ็นวิโค ที่เม็ดไหลลงมาเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เวลามันวิ่งลงเหรอครับ วิ่งลงค่ะ บนลงล่างครับ เอาบนลงล่างโอเค เรานึกว่ามันคืออย่างนี้ค่อยๆดันขึ้นไปไม่ จะ ใช่ เป็นอย่างนี้ค่ะ มันมาจากข้างบนแล้วก็ลงมา เม็ดจะวิ่งจากบนลงล่าง ความร้อนจะวิ่งจากล่างขึ้นบน แล้วก็ สะอาดไหมฮะสะอาดไหมฮะใสไหมฮะ สีแบบใสเลย แล้วมันลงไปไหนต่อครับ ลงท่อแล้วกลับเข้าไปข้างใน โอ ค เครับ โดนดูดออกไปอีกที่หนึ่งเพื่อจัดเก็บ เพื่อจัดเก็บใน warehouse ในโกดังครับใช่ครับ โอเค และนี่คือเม็ดสาคูคุณภาพสูง ใช่ครับ ซึ่งพร้อมจะถ่ายกะทิบ้านคุณอะไรวะเนี่ย เม็ดพลาสติก รีไซเคิลเป็นรีไซเคิลอันนี้เป็นเม็ดเพชรค่ะ เวลาที่เม็ดพลาสติกสร้างใหม่ก็จะหน้าตาคล้ายๆแบบนี้เพียงแต่ว่าจะไม่ขุ่นเท่านี้ สีเขาจะสีขาวเลย โอเค แล้วก็จะออกสีฟ้า เราอยู่ตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นแลบถูกไหมฮะ ใช่ค่ะ ตรงนี้เราทำงานอะไรกันบ้างครับตรง ๆ ตรงนี้เราก็ในทุกๆชั่วโมงเนี่ยก็คือจะมีอันดับแรกก่อนก็จะเป็นอย่างเงี้ยที่เกตที่เราเห็นที่ Flake เฟลกใช่ส่งเข้ามาที่แลบก็จะตรวจทุกชั่วโมงว่าเขามีสีอื่นๆปนมาไหมมีฉลากปนมาหรือเปล่า หรือมีฝาปนมาไหมอย่างเงี้ยค่ะก็จะตรวจดูเฟลกคุณภาพเฟลกทุกชั่วโมงเสร็จแล้วก็พอดูเฟลกแล้วเนี่ยเม็ดก็ส่งมาที่นี่เหมือนกันคือที่นี่ตรวจทั้งเฟลกทั้งเม็ดเลยก็จะมีตัวนี้ตัวเม็ดก็จะดูเรื่องคุณภาพของเขาว่าเขาหนืดมากหนืดน้อย อย่างที่เราไปใส่ที่หอ SSP เมื่อกี้อะค่ะเราก็จะดูความหนืดของเขาแล้วก็ดูพวกความชื้นหรือว่าสีถ้าของไม่ได้คุณภาพเนี่ยมันก็จะถูกดีเจกเอาออก เวลาเราได้เม็ดพลาสติกแบบเนี้ยเวลาเขาจะไปใช้เนี่ยเขาก็จะต้องไปหลอมที่ 260 กว่า ใช่ค่ะ แล้วมันจะมีการยืดหดอะไรมากกว่านี้ไหมครับ จากตรงเม็ดเนี้ยเขาก็จะกลายเป็นหลอมเป็นเหลวๆก่อนแล้วจะขึ้นรูปเป็นขวดอีกรอบหนึ่ง มันก็จะเป็นมันจะมีหลายอย่าง เช่นจากเม็ดเนี่ยก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่าพีฟอร์มขวด ก่อนไปเป่า เอาไปเป่า ก่อนไปเป่า ใช่แล้วทีนี้พอเป็นพีฟอร์มปุ๊บก็จะไปเป่าเป็นขวดก็แต่ละเจ้าก็ไปเป่าเป็นขวดได้เลย ซึ่งเราจะเห็นนะที่เราเคยไปโรงงานขวดน้ำที่เขาเป่าขวดแบบที่ขวดเขามาเสร็จแล้วแล้วก็ขวดได้แล้วก็พร้อมใช้ ใช่ใช่ซึ่งเราคอนโทรลพวกฟู้ดเซฟตี้พวกนี้ให้ด้วย มาถึงตรงนี้เป็นอะไรครับ อันนี้เป็นโกดังนะครับเก็บผลิตภัณฑ์เก็บเม็ดพลาสติกที่ผ่านการล้างทำความสะอาด แล้วก็เอากำจัดสิ่งปนเปื้อนออกหมดแล้วนะครับ ครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยสังเกตได้ว่าเราก็ใส่หน้ากากแล้วครับแล้วเราก็ค่อนข้างไม่มีคนตรงนี้ก็คือเป็นตรงนี้เรามีมาตรฐานที่เรียกว่า GHP นะครับ Good Hygiene Practice ซึ่งเป็นมาตรฐานสำหรับการเก็บผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารโดยเฉพาะ มีการวางรองไว้แปลว่า ตรงบนแพลเลตไว้จะได้ไม่สัมผัส ถูกต้องครับ แล้วก็เก็บเหมือนเกรดอะเวลาตอนที่ไปดูคล้ายๆกับตอนนี้อยู่เก็บน้ำตาล แต่จริงๆเป็นพลาสติก ได้เลย ซึ่ ค ง รับ ถุงนี้ครับก็เราเป็นถุงเรียกว่าบิ๊กแบ็กนะครับเก็บพลาสติกได้ถุงหนึ่งไซส์ก็ 1.25 ตันนะครับคือตอนนี้ของเพชรเราจะมี 2 เกรดนะครับตัว PCR ก็คือตัวแรกจะเป็นเกรดสำหรับน้ำดื่มเป็นค่าความหนืด IV 0.80 แต่ถ้าขวดของน้ำอัดลมเนี่ยจะเป็น 0.85 ซึ่งมันมีคุณสมบัติป้องกันแก๊สให้อยู่ข้างในได้มากกว่าสำหรับน้ำอัดลมนะครับก็เลยจะมี 2 เกรดของตัวเพชรนะครับ คือน้ำอัดลมมันมีแรงดันสูงกว่า มันมี ก็เลยต้องการพลาสติกที่เหนียวกว่า ใช่ที่จะป้องกันไม่ให้แก๊สออกมากกว่า โอเคครับ ครับผม สวัสดีครับ มาถึงโซนนี้แล้วพี่ครับ ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับวันนี้ ครับนัทธนันท์ศิริลักษณ์นะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการ Enrico ครับ ครับ ยินดีต้อนรับ ผม ครับ มีชื่อเล่นไหมครับพี่ พี่ป้อมครับ พี่ป้อม โอเค พี่ป้อมครับ ส่วนที่เราเห็นด้านหลังนี้เขาเรียกโซนนี้ว่าอะไรครับ อันนี้เป็นส่วนที่เราโชว์งานนะ exhibition ที่เราโชว์ผลิตภัณฑ์ของ Enrico แล้วก็ของลูกค้าที่ใช้เม็ดรีไซเคิลอยู่ แล้วก็มี2ส่วนเนาะอันนี้ข้างบนเนี่ยที่เห็นนี่ก็จะเป็นตัวเพชรนะครับกับเฟลกนะครับแล้วก็ High Density Polyethylene แล้วก็มี4เกรด5เกรด เราเห็นสีเขียวกับสีม่วงด้วยเหรอพี่ สีเขียวเนี่ยทำมาจากฝาขวดน้ำจากลายเพชรขวดน้ำที่เราดื่มเนี่ยนะครับเราก็ผสม หลายๆสีอย่างเงี้ย ห เหร ลา อย ครับ ๆสีเข้ามาด้วยกันสีน้ำเงินสีขาวที่เราเห็นเนาะสีเหลืองน้ำมันพืชชาเขียวสุดท้ายมันก็ออกมาเป็นสีเขียวเนี่ยแหละครับ คือเรามีสูตรเลยเหรอครับ ว่าใช้สีนี้กี่ฝาใส่สีนี้เท่านี้ ไม่ฮะ ออกม เรา ได้สีนี้ เราปล่อยให้มันเป็นการผสมแบบตามธรรมชาติของมัน อ๋อแสดงว่าแต่ละแบตช์ก็อาจจะได้สีเขียวไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ ต่างกันนิดหน่อย เพราะว่าแต่ละแบตช์ที่เรารันเนี่ยเราเป็นหลายล้านขวดมาผสมกันด้วยเรโชที่การใช้งานของในประเทศเนี่ยผสมกันออกมาแล้วก็ได้สีประมาณสีเขียว
อ๋อซึ่งสุดท้ายแล้วก็เอาย้อนกลับไปรีไซเคิลเป็นฝากลับมาเหมือนเดิมถูกไหมครับ อันนี้ก็สามารถเอาไปใช้ในงานใช้แบบทำฝาได้แล้วก็ทำงานพวก injection ได้ แต่มันยังเป็นฝาน้ำดื่มไม่ได้นะครับ เพราะว่าออยยังไม่รองรับ HDPE อ๋อโอเค อันนี้เหมือนสีประจำชาติของเรา ใช่เป็น ใช่ โปรไฟล์ ใช่ครับ เป็นฝาสีนู้นสีนี้อะไรไม่รู้รวมๆกัน ของประเทศไทยได้สีเนี้ย เฮ้ยถ้าของประเทศอื่นพี่พอจะทราบไหมครับว่าเป็น เขา สี ก็ อะไร มีสีที่แตกต่างกันนะถ้าที่คนถามมาขึ้นอยู่กับการลักษณะกับแพคเกจจิ้งของแต่ละประเทศครับ ทำให้อยากรู้เลยเดี๋ยวด้านโชคดีทีมงานเราขยัน เดี๋ยวเขาไปหาข้อมูลว่าสีอื่นที่ประเทศอื่นเป็นยังไง แต่ที่น่าสนใจคือผมเห็นขวดอันนี้ แล้วเป็นแบรนด์ของทางนี้ด้วย Envico ด้วย อันนี้คืออะไรครับพี่ เพชร100%ที่เราไปขวดน้ำดื่มนะครับแล้วก็เรามาบรรจุน้ำตัวเพชรเราได้ผ่านมาตรฐานออยแล้วอนุญาตให้ใช้บรรจุภัณฑ์ในอาหารได้สัมผัสอาหารได้ อันนี้เป็นน้ำดื่ม อันนี้เป็นเม็ดพลาสติกรีไซเคิล 100% 100%นะครับ 100% โอ้ก็ยังใสนะ แต่ที่บอกว่าขุ่นมันจะมีสีบ้างก็ไม่ได้มีสีขนาดนั้นนะ ข้อ1ใสข้อ 2 คือวิงวอนนะครับ ใครกำลังออกแบบโปรดักต์ผมเชียร์ให้คุณมาทางนี้มาก ผมชอบ ผมว่าแค่เนี้ยพอแล้ว ถ้าอยากเป็น local brand ร้านอาหารโรงแรมอยากทำเป็นของตัวเองนะครับ เรามีทำเสือร้องไห้มาให้เป็นของฝาก ขอบคุณครับ ครับ ไง เจ๋ง น้ำเสือฮะน้ำเสือ น้ำเสือ ลงมา น้ำเสือ น่ารักมากเลย ซึ่งอันนี้เป็นพลาสติก ถ้าคุณจะเอาอันนี้ไปรีไซเคิลก็ต้องแกะอันนี้ออกก่อน ฉลากเราสามารถแยกในระบบได้ครับผมที่บอกมาที่เครื่องปอก เรามีเครื่องปอกอยู่แล้ว คงป ไม่เป็นไรฮะ ฉลาก คือเมื่อ แกะได้ คุณคุยกับสถานที่ที่เขารีไซเคิลเป็นอาชีพ เขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องดีไซน์อะไรให้มันง่าย โอเคน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลย ใครอยากได้คอมเมนต์หน่อยนะ เดี๋ยวสั่งผลิต กำลังการผลิต ไปขาย 20 ขวด 20 ขวด เขารับไหมทางนี้เขารับไหม น้อยจัง เดี๋ยวเอาติ๊กเกอร์แปะเอง เดี๋ยวทิ้งลิงก์เป็นให้เป็นเว็บไซต์ลิงก์เข้าไปได้นะครับกดลิงก์เข้ามาติดต่อ Envico ได้ อันนี้เป็นของ อะไรเงี้ยครับ ของ GC ก็เหมือนกันฮะเม็ดพลาสติกของ Envico 100% R-PET ฮะ ครับผม ทำแบบ ทำลายได้ ไม่มี ปั๊ม ฉ นู ลาน ก ไม่มีฉลาก นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่ผมว่าดีมาก ๆ ที่เราคุยกันตอนต้นว่า ใครที่อยากทำผลิตภัณฑ์ที่รักโลกแล้วก็รีไซเคิลง่าย คุณมีแบรนด์เก๋ ๆ แบบนี้ได้ แล้วก็รีไซเคิลง่ายด้วย ไม่ทำสลากแต่อย่าไปปริ้นนะฮะ อย่าไปพิมพ์บนขวดนะฮะ เพราะพิมพ์นั่นหมายถึงว่าเรากำลังใส่หมึกพิมพ์เข้าไปใส่สารเคมีเข้าไปสุดท้ายเนื้อพลาสติกมันจะรีไซเคิลไม่ได้ เหมือนแบบที่เราเห็นตอนต้น ใช่ ที่ตอนคัดแยก ใช่ครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้ดีแล้ว ถูกต้องครับ ง่าย ครับ แต่อย่างนี้น่าจะแพงกว่าเนาะเพราะมีเรื่องของแม่พิมพ์อะไรด้วยไหมฮะเพราะว่าอันนี้มันแค่ติดอย่างนี้น่าจะดีกว่า ก็จะต้นทุนแพงกว่านิดนึง นิ แต่ ด ก็ นึง จะ นะ ได้ในเรื่องของการที่ไม่มีฉลากเลย มาคุยดู ลองมาคุยกันดู มาคุยดู นะครับ แล้วมีอีกตัวหนึ่งสีม่วง อันนี้ก็เหมือนกันฮะ ขวดแชมพู ขวดน้ำยาล้างพื้น ขวดอะไรที่เป็นขวดสีอะฮะ เราก็มาผสม เราก็ได้สีเนี้ยฮะ อันนี้คือสีของประเทศไทย นี่ สีประจำชาติของเรา สีประจำชาติ แต่เป็นในฝั่งที่ไม่ใช่ของกิน ใช่ครับ ไม่ใช่ฟู้ดเกรด เผ็ดมาก อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราคิดว่าหนึ่งคือปกติเราจะมี natural white ใช่ไหมฮะ ตัวนี้จะมาจากพวกขวดนมขวดบรรจุภัณฑ์อาหารความปลอดภัยมันสูงอยู่แล้วมันบรรจุภัณฑ์อาหารมาเราก็มาล้างทำความสะอาดนะฮะแล้วก็หลอมใหม่แล้วก็ไล่สิ่งเจือปนอันนี้ไอ้ตัวนี้จะเป็นขวดที่มาจากพวกขวดชมพูสีทึบตัวเนี้ยมันเป็นขวดสี ซึ่งปกติขวดสีเนี่ยมีการรีไซเคิลในประเทศไทยค่อนข้างต่ำแล้วก็เป็นจุดที่มันอยู่ในบ่อขยะลีกลงทะเล เราคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นโซลูชันตัวหนึ่งตอบโจทย์ความยั่งยืนของการใช้แพคเกจจิ้งด้วยหลายๆแบรนด์เนาะชมพูก็เป็นขวดสีถูกไหมฮะแล้วมันไม่ได้รวมกับรีไซเคิลเราก็จับกลับมารวมกันแล้วก็มารีไซเคิลออกมาเป็นตัวนี้ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ยังไม่ค่อยมีคนต้องการใช้มากเท่าไหร่ในประเทศ แต่ว่าเป็นตัวแก้ปัญหาเรื่องขยะได้ ซึ่งอันเนี้ยเราพยายามโปรโมทอยู่ แสดงว่าวิงวอนไปถึงแบรนด์ใหญ่ๆเลยที่อยากทำโครงการแบบเสียสละอยากทำอะไรที่มันแบบดีต่อโลกดีต่อประเทศไทยจริงๆแนะนำออกแพ็กเกจตัวสีนี้นะฮะ ม่วงไป เดี๋ยวผมช่วยโปรโมทเต็มที่ ใช่ ขอลองใช้สีม่วงสีเขียวนะลองดูพิจารณาดู แล้วก็ทำให้มันดูมินิมอลแบบเนี้ย คือดีไซน์อาจจะคล้ายๆกันในหลาย ๆ แบรนด์ใช้ของคล้ายๆกัน แต่คือก็ไปสร้าง differentiation มีอีกหลายอย่าง ที่อื่นแล้วกัน ทำได้หลายอย่าง ใช่ครับ ถามดีกว่าที่นี่ฮะทาง Envico เนี่ยตอนนี้เราสามารถช่วยรีไซเคิลได้ปีหนึ่งขวดสักเท่าไหร่ครับต่อปี ประมาณ 1,800 ล้านขวดนะฮะ ถ้าเทียบเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะฮะ ก็ประมาณ 75,000 ตันต่อปี อันนี้ 2 ลายนะ HD กับเพชร คิดเป็นต้นไม้ปลูกต้นไม้ใหม่ 8 ล้านต้น อืม ถ้าเทียบเข้าใจ อันนี้เห็นภาพชัด ง่ายๆ เห็นภาพชัดเจน งั้นถ้าสมมติว่าถ้าเกิดผู้บริโภคอยากจะช่วยโลก ก็หันมาใช้บรรจุภัณฑ์ที่มีพวก R-PET RHDPE ท่านเองก็จะมีส่วนร่วมในการช่วยลดโลกร้อน ถ้าเราเป็นประชาชนทั่วไปเราไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหนนะครับเราก็ตอนนี้เนี่ย GC นะครับก็จะมีพาร์ทเนอร์มีทำเป็นจุด drop point ตามห้างสรรพสินค้าร้านอาหารโรงพยาบาลมีพาร์ทเนอร์นะครับตอนนี้มี 170 จุดทั่วประเทศแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าจะมีอีกก็ถ้าสนใจก็ไปทำตรงนั้นได้ แล้วถ้าเกิดว่าแบบคนที่ดูอยู่แบบเฮ้ย170 ที่มันมีที่ไหนบ้างอะไรครับมันจะสามารถไปเช็คที่ไหนได้ QR code ขึ้นไหมฮะ
มี QR code ขึ้นมานะครับมี QR code ขึ้นมานะครับโอเคครับ แคปจอ หรือสังเกตไปตามห้างหรือร้านอาหารจะมีคำว่า GC U-turn ก็ใส่ขวดลงไปได้เลยครับ ไม่ใช่เลยแล้วให้ยูเทิร์นกลับมาถูกไหม ใช่ครับไม่ใช่เทิร์นภาษาไทยครับ อ๋อ U-turn เอาขวดมากลับเป็นขวดใหม่ ยูอะไรเทิร์นกลับมาเอามาคืน ดีครับไปฟังแล้วผมชอบการเปรียบเทียบนะที่บอกว่าเท่ากับ ต้นไม้ 8 ล้านต้น ซึ่งทางนี้ก็รณรงค์อยากให้คนมีความรู้เรื่องการเอาขวดเหล่านี้มารีไซเคิลแล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นนะครับเอาเข้ามาทำกันเยอะๆส่วนทางเราผมว่าก็ได้เป็นกระบอกเสียงที่ดีในการบอกว่าเฮ้ยขวดแบบนี้มันดีนะมันอาจจะไม่ได้ใสกิ้งมันมีความขุ่นนิดนึงแต่คุณกำลังช่วยรักโลกอยู่เปลี่ยนความเชื่อผิดๆนะครับว่าขวดขุ่นๆไม่สะอาดไม่ใช่นะเขาทำมาสะอาดฟู้ดเกรดแล้ว ขอบคุณมากๆครับทาง ครับ Envico ผม ที่ให้พวกเราได้มาดู ขอบคุณ ระบบ Envico การ ครับ รีไซเคิลแล้วก็ได้รู้เรื่องหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยรู้เลยนะขอบคุณมากๆคุยกันตั้งเดือนเมษาดีใจมากเลย อย่างเช่นแล้ว คิวเสือเยอะครับคิวเสือ ที่ซื้อ เย เย อะ อะ อย่างเช่นล่าสุดตอนนี้นี่เขาเป็นคนแยกขยะวันนี้เขาจะให้ความรู้เลย แล้วจะได้แยกถูกเหยียบขวดยังไงแยกแบบไหนอันไหนได้ไม่ได้ เดี๋ยวอย่าบิดนะฮะ อย่าบีบใช่ เมื่อกี้ต้อง ขอร้อง ต้องหนี ตรงๆนะ บีบตรง ผมเอาตัวบีบเลย ผมก็บิด เอาใหม่นะไม่เอานะ ตรงๆ วาง นะ แล้วเหยียบธรรมดานี่แห จ ละ บเลยตรงๆเลย ครับผมวันนี้ขอบคุณ Envico ครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ